เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของพรรคประชาชนค่ะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคไปช่วยผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่1และ2หาเสียงที่ตลาดผ้าทอพื้นเมืองบ้านดอนหลวงตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางพบผู้ประกอบการและชาวบ้านจากนั้นเดินทางไปที่ถนนคนเดินลำพูนหน้าวัดพระธาตุธริพุนชัยเป็นการเดินพบปะทักทายกับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนคนที่มาเที่ยวจับจ่ายซื้อสินค้าค่ะก่อนที่จะมีการขึ้นเวทีปราศัยที่เวทีหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนหัวหน้าพรรคประชาชนระบุว่าครั้งนี้พรรคทำจริงผ่านนโยบายที่นำเสนอเอาไว้ถ้าพรรคได้เข้าไปบริหารประเทศซึ่งมีงบประมาณ 3.3 ล้านบาทจะทำให้ดีขึ้นทั้งเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนทั้งประเทศแต่ที่ผ่านมาทำไมงบประมาณแผ่นดินเงินภาษีของพวกเราแต่ละปีมันเยอะขนาดนี้เนี่ยแต่ที่ผ่านมาทำไมคุณภาพชีวิตบ้านเรามันถึงไม่เคยดีขึ้นเท่าไหร่เพราะที่ผ่านมาระบบการเมืองเวลานักการเมืองเข้าไปสวมหน้าจริงๆสิ่งที่เขาตั้งใจเขาไปทำมากกว่าการทำงานคืออะไรครับถอนทุนถูกไหมเพื่อเอามาใช้ในการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปวันที่8 กุมภาพันธ์เนี้ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่พวกเราจะมายุติวงจรต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยกันขณะที่นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไปช่วยผู้สมัครสสหาเสียงที่จังหวัดนครสวรรค์บริเวณตลาดโค้งตาเพ็งค่ะในพื้นที่ก็มีทั้งชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะคะที่มารอให้การต้อนรับจากนั้นค่ะเดินทางต่อไปยังถนนคนเดินบริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตเทศบาลนครสวรรค์พบปะกับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่มาเลือกเดินซื้อสินค้าเมื่อช่วงค่ำนี้นะคะนายอนุทินขอบคุณประชาชนชาวนครสวรรค์เขตหนึ่งที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมย้ำถึงความตั้งใจของพรรคภูมิใจไทยในการทำงานรับใช้ประชาชนหากได้รับความไว้วางใจเลือกกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งเวลาขึ้นเวทีปราศัยผมก็มักจะขอให้พี่น้องประชาชนได้พิจารณาเลือกทั้งคนทั้งพรรคเพราะว่าการทำงานที่เป็นปึกแผ่นนะครับมันก็จะไม่มีการขัดขากันการผลักดันสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนมันก็จะได้เป็นไปได้ด้วยความราบรื่นรวดเร็วนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญก่อนหน้านี้ในพื้นที่นครสวรรค์พรรคภูมิใจไทยสามารถปักมาได้2 เก้าอี้รอบนี้มั่นใจว่าจะคว้ายกจังหวัดได้ไหมคะมีโอกาสเราหวังผลเลิศนะส่วนจะได้มากได้น้อยเราก็ต้องเคารพแล้วก็ยอมรับการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนที่เป็นโหวตเตอร์นะครับอย่างในเขตไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคกล้าทำกันบ้างนะครับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าทำเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดตากครับไปช่วยผู้สมัครหาเสียงนะครับย้ำนโยบายของพรรคเช่นการแก้ปัญหาหนี้สินของเกษตรกรปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำปัญหานมล้นตลาดและนโยบายร่างพรบอสมที่ดูแลผู้ป่วยก่อนแพทย์ยืนยันว่าพรรคกล้าทำไม่มีคำพูดสวยหรูแต่เป็นพรรคที่ทำมากกว่าพูดมีผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์โดยไม่มีคำสั่งจากใครอยู่เบื้องหลังพร้อมที่จะชนกับทุกปัญหาที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับส่วนที่บุรีรัมย์ครับนายโสพลสารัมรองนายกรัฐมนตรีควงนายศักดิ์สารัมผู้สมัครเขตเลือกตั้งที่6แชมป์เก่าแล้วก็ยังเป็นหลานชายแท้ๆของนายโสพลเปิดเวทีปราศัยหาเสียงที่บริเวณสนามข้างสถานีตำรวจภูธรคูเมืองชูนโยบายคนละครึ่ง plus และนโยบายดูแลสวัสดิการผู้สูงอายุแบบเสมอภาคโดยผู้ที่อายุ60ปีขึ้นไปจะได้เบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ 1,000 บาทรวมถึงนโยบายปราบยาเสพติดปราบสแกมเมอร์เพื่อขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนครับลงใต้ไปที่จังหวัดยะลาครับเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนำทีมไปช่วยผู้สมัครสสเขตทั้ง3เขตหาเสียงขอคะแนนนะครับโดยใช้พื้นที่ลานไดโนเสาร์สวนสาธารณะสนามช้างเผือกจัดเวทีปราศัยภายใต้ชื่อปักธงส้มให้เต็มยะลาเน้นย้ำเจตนารมณ์สร้างรัฐบาลของประชาชนสร้างความเชื่อมั่นของผู้สมัครว่าทำงานใกล้ชิดประชาชนต่อเนื่องขณะที่นายรมฎอนปัญจอพูดถึงนโยบายการยกเลิกการบังคับใช้กฎหมายพิเศษในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่มานานกว่า 20 ปีครับยังอยู่ที่ภาคใต้นะครับไปดูที่ภูเก็ตกันบ้างครับนายเจตโทนวณิกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครักชาติสวมเสื้อบาติกของชาวภูเก็ตลงพื้นที่หาเสียงย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ตเพื่อแนะนำตัวแล้วก็ขอคะแนนเสียงให้พรรคแล้วก็สสแบบบัญชีรายชื่อ
เพราะว่าไม่ได้ส่งผู้สมัครสสเขตนะครับระหว่างการลงพื้นที่หาเสียงเนี่ยก็พบว่ามีการตอบรับอย่างดีนะครับมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับประชาชนในพื้นที่ด้วยครับคุณเชอสารใกล้ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยหลายพักเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ครับ อย่างเมื่อคืนนี้พักเพื่อไทยเปิดเวทีปราศัยใหญ่ครั้งที่ 2 ที่ลานพักพารากอนค่ะนำโดยสารแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนายชนันท์วงศ์สวัสดิ์ปราศัยแสดงวิสัยทัศน์ที่จะทำในอีก 4 ปีข้างหน้า อยากเห็นประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามซึ่งพรรคเพื่อไทยจะพาประเทศไทยเดินหน้าทั้งเรื่องของการแก้หนี้ฟื้นฟูเศรษฐกิจเดิมสร้างเศรษฐกิจใหม่ปราบปรามคอร์รัปชันอย่างไม่หยุดยั้งและการศึกษาของลูกหลานต้องได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงประเทศไทย 2030 ขณะที่นายจุลพันธ์ขึ้นเวทีปราศัยปิดท้ายนะคะเปิดนโยบายใหม่ค่ะรวยทุกวันคนละ1 ล้านวันละ9 คนแบ่งเป็น 5 กลุ่มมีทั้งกลุ่มเกษตรกรอาสาสมัครที่ทำงานเพื่อสังคมผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปประชาชนที่ยื่นภาษีทุกคนและประชาชนที่จับจ่ายมีใบเสร็จสุ่มแจกคนละ1 ล้านสร้างเศรษฐีเงินล้านทุกวันวันละ9 คนซึ่งเป็นเงินจากเศรษฐกิจนอกระบบในไทยที่มีมูลค่ามากถึง9 ล้านล้านบาทพี่น้องครับเราไม่บังคับใครเข้าสู่ระบบแต่เราจะใช้รางวัลและความภาคภูมิใจของท่านเองเป็นตัวนำพี่น้องครับวันนี้ผมมาประกาศอีก1 นโยบายของพรรคเพื่อไทยคือนโยบายรวยทุกวันเงินล้าน9 คนคนละ1 ล้านบาทคนละ1 ล้านบาทคนละ1 ล้านบาทและท่านมีโอกาสได้เงิน1 ล้านบาททุกวันเช่นกันทีนี้ค่ะมาดูอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเมื่อวานนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายกรจติกาวนิชลงพื้นที่ถิ่นเก่าสาทรเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองท่านเคยเป็นสสมาก่อนนะคะช่วยนายเจษดาเลือดธนสารผู้สมัครสสกทมเขต 2ลงพื้นที่หาเสียงที่สวนสุขภาพสมาคมแต้จิ๋วและตลาดเซนหลุยมีประชาชนก็มาขอถ่ายรูปสวมกอดจิบน้ำชายามเช้ากับผู้สูงอายุด้วยนะคะพอถามถึงนโยบายรวยทุกวัน9 ล้าน 9 คนของพรรคเพื่อไทยค่ะนายพิสิทธิ์ก็ให้ความเห็นค่ะว่าต้องใช้งบประมาณมหาศาลแต่ไม่เห็นถึงเหตุผลเชิงนโยบายสาธารณะและประโยชน์เชิงเศรษฐกิจถ้านำงบประมาณดังกล่าวไปให้คนล้านคนปรับปรุงทักษะน่าจะเหมาะสมกว่านี่คือความเห็นเช้านี้ถ้าจะทำก็คงทำได้นะครับแต่ว่าผมก็พยายามคิดอยู่ว่าเหตุผลในเชิงนโยบายสาธารณะเชิงประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันคืออะไรนะครับถ้าสมมุติเราตีคร่าวๆว่าวันละ9 ล้านบาทปีหนึ่งสัก 3,000 กว่าล้านเนี่ยผมก็คิดว่าเอาเงิน 3,000 มาให้คนล้านคนเนี่ยเขาปรับปรุงทักษะเขามันจะไม่ดีกว่าหรือนะครับเราคิดว่าการอาจจะทำให้คนมีความรู้สึกว่ามีโอกาสรวยขึ้นมาเฉียบพลันได้วันละ9 คนเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของเศรษฐกิจภาพรวมความยั่งยืนความเป็นธรรมนะครับคิดว่าเงินจำนวนนี้เอาไปใช้อย่างอื่นน่าจะดีกว่า